ใครชอบหน้าหนาวนะที่วัดตอนนี้กำลังสบายแบบคนชอบหน้าหนาวลมแรงเสียงตึงตังโครมครามตั้งแต่ไม่เช้ามืดการปฏิบัตินะจะทำแบบสังกตายไม่ได้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยทำนิดๆหน่อยๆไปเล่นหาเรื่องเล่นเรื่องโน้นเรื่องนี้กันยาวๆนะนานๆไม่ได้ผลหรอกอยากภาวนาให้มันได้รับประโยชน์สูงสุดจากการภาวนาจริงๆต้องเอาจริงอะคนที่เขาตั้งอกตั้งใจจริงจังเขาก็ได้ดีของเขาที่เขามาส่งกันบ้านให้ฟังนะชื่นอกชื่นใจหลายคนภาวนาทำไปอย่างนั้นแหละไม่เด็ดเดี่ยวไม่เด็ดเดี่ยวมันก็ทำไม่ได้เลยก็ได้แค่ได้บุญนิดๆหน่อยๆมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาภาวนาจริงจังมากเลยเขาเคยทำงานกว่าจะเสร็จงานทั้งหมดนะตั้งแต่ทำมาหากินอย่างงานดูแลบ้านดูแลครอบครัว5 ทุ่มแล้วเขาภาวนาถึงตี 1อะไรเงี้ยมาเล่าให้ฟังในช่วงโควิดนะ5 ทุ่มทำงานไม่พอละทำงานหนักกว่าเก่านะเพื่อให้กิจการมันอยู่รอดได้ทำถึงเที่ยงคืนมีงานที่ต้องทำนะถึงเที่ยงคืนทั้งงานทำมาหากินงานในบ้านเขาภาวนานะอดทนภาวนาเป็นตัวอย่างที่ดีเมื่อวานมาส่งกันบ้านฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจกับเขาด้วยพัฒนาไปของฟรีไม่มีหรอกของฟลุกไม่มีทั้งหมดอยู่ในคำว่ากฎแห่งกรรมทำเหตุอย่างนี้มีผลอย่างนี้ทำเหตุอย่างนั้นมีผลอย่างนั้นทำความเพียรได้ถูกต้องทำไม่ได้มากพอมันก็มีผลของการปฏิบัติที่ชื่นอกชื่นใจทำไม่ถูกเราขยันนี่ก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะถ้าจัดลำดับนะทำไม่ถูกเราขยันปฏิบัติเนี่ยไปไกลหลงไปไกลอย่างบางคนชอบเพ่งแล้วขยันเพ่งทั้งวันเพ่งทั้งคืนเพ่งอยู่งั้นหลายปีแก้ไม่ไหวนะมันติดรุนแรงบางคนหลวงพ่อก็บอกเขาว่าตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วจะให้หลวงพ่อแก้ให้แก้ไม่ไหวให้พยายามทำสมาธิแต่ว่าให้มีความรู้สึกตัวไว้อย่าให้มันเลยไปจนถึงอรูปเคลิ้มไปอะไรนะพอเข้าไปถึงอรูปเนี่ยพระพุทธเจ้ารุ่นต่อไปมาตรัสรู้เนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมะเนี่ยถ้าเพ่งแรงๆหลวงพ่อก็ไม่แก้ให้นะมันอันตรายเพราะคนอย่างคนติดเพ่งแรงๆนะพอหลุดออกจากการเพ่งเนี่ยอารมณ์มันจะรุนแรงกว่าคนธรรมดาเคยเพ่งนิ่งๆนี่คือกลุ่มที่1นะพวกทำผิดแล้วขยันนี่ถ้าให้คะแนนเนี้ยคะแนนติดลบเยอะๆด้วยทำผิดแล้วขี้เกียจ
ฟังแล้วแย่นะ ทำผิดด้วยนานๆทำทีขี้เกียจทำพวกนี้ก็ติดลบนะแต่ติดลบยังไม่มากอะถ้ามาทำสมาธิที่ถูกต้องนะจิตตั้งมั่นขึ้นมาก็พอแก้ได้อีกพวกหนึ่งทำถูกนะทำถูกแล้วนานๆทำทีทำถูกแต่ขี้เกียจเก่งแวบๆเดี๋ยวก็เสื่อมหมดละพวกนี้ถามว่าดีไหมดีได้คะแนนนิดหน่อยคะแนนบวกนิดหน่อยนานๆทำทีมันก็ได้คะแนนนิดหน่อยทำถูกเช่นทำสมถะนะน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างต่อเนื่องจิตสงบปุ๊บเลิกละนะไปเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นIGห่วงโน้นห่วงนี่ออกไปพวกนี้ได้คะแนนนิดหน่อยตอนที่ทำปฏิบัตินะได้คะแนนนิดหน่อยแต่ตอนที่หลงนะก็ติดลบเยอะเลยล่ะเพราะยาววันหนึ่งคำนวณออกมาแล้วก็ได้ผลบวกเล็กน้อยนี่ถ้าคนไหนทำถูกแล้วขยันเนี่ยอันนี้หลวงพ่อให้คะแนนเยอะเลยนะสุดยอดถ้าทำผิดแล้วขยันเนี่ยสุดขั้วอีกข้างหนึ่งเลยนะติดลบอย่างแรงเลยทำถูกแล้วขยันก็ติดเครื่องหมายบวกไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างแรงเลยเพราะฉะนั้นพวกเราก็เรียนกรรมฐานให้มันรู้เรื่องฟังให้เข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัติเอาเวลาลงมือปฏิบัติก็ใช้ความสังเกตเอาไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกหลักไหมเช่นที่เราจะทำสมถะเนี่ยเรายังโลภอยากสงบอยู่ไหมสมาธิมันเริ่มเมื่อหมดความจงใจนะถ้าเราโลภยังจงใจจะให้สงบเนี่ยมันไม่สงบหรอกนี่ถ้าเราสังเกตนะว่าทำสมาธิอยากพักผ่อนนะทำไมยิ่งทำยิ่งเครียดก็ค่อยๆสังเกตเอามันผิดตรงไหนมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นคิดจะทำแล้วพอเริ่มต้นคิดจะทำนะก็ไปบังคับตัวเองบังคับกายบังคับใจเครียดขึ้นมาเนี่ยถ้าเรารู้จักสังเกตนะเราภาวนาเราค่อยๆสังเกตเราได้ยินได้ฟังครูอาจารย์สอนแล้วให้เราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขนะอย่างต่อเนื่องทำสบายๆอย่าโลภอย่าเคร่งเครียดอย่าไปเพ่งจ้องแรงๆจิตใจไม่มีความสุขเวลาเราไปเพ่งนะจิตใจเราไม่มีความสุขเราเครียดแม้สมาธิไม่เกิดหรอกสมาธิที่ว่านี้คือสมาธิที่ดีนะถ้าอย่างพวกอภิธรรมเนี่ยเขาจะบอกว่าสมาธิเนี่ยเกิดร่วมกับจิตทุกดวงนี่เราไม่พูดถึงสมาธิเหลวไหลเราพูดถึงสมาธิที่ดีสมาธิที่ดีสองอันอันหนึ่งสงบอันหนึ่งตั้งมั่นด้วยสงบด้วยเอาไว้เดินปัญญานี่เราจะทำสมาธิให้สงบนะเราก็ต้องฉลาดรู้ว่าถ้าเราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ชนิดไหนนะแล้วมีความสุขเราก็อยู่กับอารมณ์นั้นแต่อยู่แบบไม่โลภไม่ได้อยากให้มันสงบถ้าอยากให้สงบมันจะเริ่มไปเค้นจิตไปบังคับจิตนะแล้วมันจะไม่สงบมันเครียดอย่างหลวงพ่อนะชอบทำอานาปานสติชินทำมาแต่เด็กเวลาหลวงพ่ออยากพักผ่อนอยากให้จิตใจสงบหลวงพ่อก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะทำแป๊บเดียวมันก็สงบแล้วเพราะว่าจิตมันชอบการรู้ลมหายใจในคราวหนึ่งติดกรรมฐานตัวหนึ่งนะคือจิตเนี่ยไม่ตั้งมั่นจิตมันสว่างออกไปข้างนอกแล้วก็มีแต่ความสุขสงบสบายพ
ผ่านไปนานพยายามดูมันผิดตรงไหนดูไม่ออกมีโอกาสขึ้นไปบ้านตาดนะเข้าไปถามครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวยุคนั้นที่เข้าไปหาท่านคนยังไม่เยอะเข้าถึงตัวท่านได้ง่ายเข้าไปถามท่านว่าผมภาวนานะพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตแต่ผมสังเกตว่ามันไม่เจริญขึ้นเลยท่านหันมองหน้าแวบเดียวนะท่านก็ตอบแล้วว่าที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะตรงนี้สำคัญนะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้หลวงพ่อกราบท่านนะถอยออกมาท่านนั่งฉันข้าวแล้วอยู่ข้างๆท่านห่างมาเมตรกว่าๆก็มานั่งพุทโธพุทโธพุทโธนะจิตไม่ชอบเนี่ยขนาดครูบาอาจารย์ว่าสำหรับท่านนะพุทโธเนี่ยดีที่สุดเลยเราก็เคารพท่านนะแต่ว่าเราก็สังเกตเอาเรายิ่งพุทโธเนี่ยจิตยิ่งอึดอัดนึกขึ้นได้ว่ามันไม่ชอบนะครูบาอาจารย์จะให้พุทโธเพราะอะไรแสดงว่าสมาธิเราไม่พอแล้วเนี่ยพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะถ้าให้พุทโธเพราะอะไรนะเพราะสมาธิเราไม่พองั้นเราก็ต้องทำสมาธิหลวงพ่อก็กลับมานะไม่กลับมาก็นั่งอยู่ข้างท่านนั่นแหละหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยต้องมีลมหายใจด้วยถึงจะชอบหายใจไม่กี่ทีจิตก็สงบลงไปเลยรู้เลยว่า1 ปีที่สูญเปล่าไปนะจิตไปติดความว่างความสว่างไปติดโอภาสแสงสว่างไปอยู่กับแสงมีแต่ความสุขเนี่ยอาศัยได้ยินครูบาอาจารย์บอกจุดที่ผิดของเราก็คือมันไม่ถึงจิตอย่างเงี้ยแล้วท่านให้พุทโธเราสังเกตตัวเองเราไม่เหมาะกับพุทโธเราก็ทำกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเรานี่หลวงปู่ดูลนะท่านจะเป็นครูบาอาจารย์ที่อัศจรรย์มากเลยแต่จะไปเปรียบกับหลวงตามหาบัวก็ลำบากหลวงตามหาบัวนั้นคนเข้าไปเรียนด้วยเยอะท่านไม่มีเวลามานั่งพิจารณาทีละคนหรอกท่านก็สอนท่านเคยทำอย่างเนี้ยท่านก็บอกว่าท่านทำมาอย่างนี้หลวงปู่ดูลตอนไปเรียนกับท่านนะไม่มีใครเข้าไปหาท่านหรอกวันหนึ่งคนก็นึกว่าเป็นพระบ้านพระหลวงตาอยู่วัดในบ้านเป็นเจ้าคุณด้วยคงภาวนาไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่หลวงพ่อรู้ประวัติท่านท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ฟั่นนะสมเด็จพระญาณสังวรก็นับถือท่านอะไรเงี้ยเรารู้ท่านต้องดีแน่ไปเรียนกับท่านนะหลวงปู่ดูลนะเวลาเราไปถามกรรมฐานนะท่านยังไม่ตอบนะท่านจะพิจารณาธรรมะที่เหมาะกับเราเนี่ยใช้เวลานานบางคนก็เกือบชั่วโมงหลวงพ่อไปเนี่ยเกือบชั่วโมงนะที่ท่านนั่งหลับตานิ่งๆอ่ะเราก็นึกว่าท่านเพิ่งฉันข้าวมาท่านอายุเกือบ100 ปีแล้วฉันข้าวเสร็จแล้วท่านคงหลับไปแล้วล่ะเราก็นั่งรอท่านนะภาวนาของเราไปนึกว่าท่านหลับจริงตอนหลังถึงรู้ว่าท่านไม่ได้หลับหรอกท่านสืบค้นประวัติของเราว่าเราเคยภาวนาอย่างไงจะต่อยอดให้ยังไงนั่นหลวงปู่ดูลนะจะเป็นครูบาอาจารย์ที่พิจารณานะแล้วก็บอกลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะแล้วคนไหนทำอย่างที่ท่านบอกก็จะเจริญอย่างรวดเร็วคนไหนไม่ทำอย่างที่ท่านบอกนะก็อยู่แค่นั้นแหละพัฒนายากยังมีโยมคนหนึ่งนะตอนหลังท่านบวชชื่อหลวงพ่อคืนตอนเป็นฆราวาสเนี่ยท่านชอบไปภาวนาที่หินหมักเป้งนี่ท่านไปภาวนานะหลวงปู่ก็สอนท่านหลวงปู่ดุลบอกให้พิจารณาผมเส้นเดียว
เอาเส้นเดียวเลยนะหลายเส้นไม่ได้ท่านบอกท่านฟังแล้วท่านเสียใจหลวงปู่ดูลสอนคนอื่นนะเยอะแยะเลยแต่ละเรื่องนะน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยทำไมของท่านให้ดูผมเส้นเดียวท่านก็ไม่เชื่อไปภาวนาอยู่หินมักเป้งกับหลวงปู่เทศนะตลอดพรรษาเลยท่านก็ไปพยายามกำหนดจิตนะเผาร่างกายตัวเองเผากำหนดคล้ายๆกสิณนะเผากายตัวเองเผาคนอื่นเขาเผาแล้วเขาไหม้นะของท่านเผาแล้วไม่ไหม้มันเกลี่ยมอย่างนี้นี่วันหนึ่งนะท่านก็นั่งสมาธิของท่านนะท่านก็ถอดจิตออกจากร่างขึ้นไปอยู่เหนือแม่น้ำโขงแล้วมองลงมาที่หินมักเป้งนะหินมักเป้งหายไปมองลงมาที่จังหวัดอุดรจังหวัดอุดรก็หายไปมองไปเวียงจันทร์ก็หายไปท่านก็คิดว่าโอ้นี่แหละนิพพานนะเป็นสุญญตาทุกอย่างดับไปหมดเลยท่านกลับมารายงานหลวงปู่ดูลนะว่าเนี่ยท่านบรรลุธรรมะชั้นสูงแล้วเข้าถึงสุญญตาแล้วหลวงปู่ดูลบอกนิพพานอะไรอยู่บนแม่น้ำโขงนะท่านรู้ไม่ใช่อีกแล้วนะไม่ใช่หลวงปู่ว่าแค่นี้รู้แล้วไม่ใช่แล้วที่จริงคือจิตมันเข้าสมาธิมองอะไรตรงไหนมันละลายหายไปหมดเลยมันไม่ได้ย้อนมาดูตัวเองใช่ไหมมันมัวแต่ดูเห็นมักเป้งดูอุดรดูเวียงจันทร์ดูอะไรเงี้ยไม่ได้ดูตัวเองงั้นนี่นิพพานอย่างนี้นิพพานปลอมนะว่างๆไปงั้นจิตไปติดในว่างๆนี่ท่านกลับมาแล้วท่านมาพิจารณาผมเส้นเดียวนะไม่รู้จะทำไงแล้วมาดูผมเส้นเดียวผมมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้ไม่สะอาดเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะพิจารณาวนอยู่เส้นเดียวนะจิตก็รวมได้สมาธิขึ้นมาเลยก็ไปหาหลวงปู่ก็สอนการเจริญปัญญาให้ท่านก็ได้ดีขึ้นมานะก็เป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่งเมื่อก่อนสมัยหลวงปู่ดูลยังอยู่เนี่ยเมืองสุรินทร์มีพระลูกศิษย์หลวงปู่ดูลนะที่มีชื่อเสียงอยู่2 องค์คือหลวงพ่อคืนกับหลวงพ่อกิมหลวงพ่อคืนอยู่วัดหน้าเรือนจำหลวงพ่อกิมอยู่วัดป่าดงคูตอนหลวงปู่จะมรณภาพหลวงพ่อเคยถามท่านว่าจะให้ผมไปเรียนต่อกับใครท่านบอกให้ไปเรียนกับหลวงพ่อกิมเราก็จำไว้นะต้องไปเรียนกับหลวงพ่อกิมหลวงพ่อคืนท่านจะสอนเริ่มจะไปทางสมาธินะทางอิทธิฤทธิ์อย่างคนในศาลา50 คนเนี่ยท่านมองพระเนี่ยท่านรู้จิตเขาหมดละหลวงพ่อกิมนะเป็นอีกแบบหนึ่งนะไปภาวนากับท่านเนี่ยนะโอ้ยแทบจะขยาดเลยทำวัดสวดมนต์ตอน6 โมงเย็นนะทำวัดสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิเราก็นึกว่าจะนั่งแบบวัดอื่นนะนั่งประเดี๋ยวประดาวนั่งยัน5 ทุ่มเลยนะไม่กระดุกกระดิกตี 3เคาะระฆังมานั่งสมาธิยันสว่างอีกเราก็ดูตายแล้วเรานั่งแล้วเราปวดเราเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลยเราไม่เคยนั่งพื้นนานๆอย่างนั้นนั่งแต่เก้าอี้ดูพระอื่นท่านนั่งไงของท่านอ๋อท่านนั่งหลับอย่างนี้นั่งกี่ชั่วโมงก็ได้นะนั่งแล้วหลับนั่งเจริญสติเนี่ยโอ้ยมันทรมานนะทรมานเนี่ยแต่ละองค์นะที่ท่านได้ดีท่านภาคเพียรเอาทั้งนั้นนะไม่มีฟลุกไม่มีบังเอิญหลวงพ่อคืนหลวงพ่อกิมอะไรเงี้ยสิ้นจากหลวงพ่อคืนท่านสิ้นไปก่อนนะแล้วก็ไม่นานหลวงพ่อกิมมรณภาพไป
ก็รู้กันวงในว่าให้ไปเรียนต่อจากหลวงตาผนึกก็ขึ้นไปหาหลวงตาผนึกบ้านเกวาก็ไปเรียนกับท่านหลวงตาผนึกท่านก็บวชเมื่ออายุ60นะบวชเมื่อแก่ก็ภาคเพียรภาวนาเด่นเดี่ยวมากนะเนี่ยครูบาอาจารย์แต่ละวงที่ท่านได้ดีนะไปดูประวัติท่านนะประเภทเช้าเย็นเพลนอนบ่ายพักผ่อนกลางคืนจำวัดอะไรนะไม่เห็นจะได้ดีสักวงเลยแต่ละวงก็ต่อสู้มาดูเดือดทั้งนั้นแหละกระทั่งฆราวาสนะที่เขาภาวนาได้ดีเขาก็ต่อสู้เข้มแข็งทั้งนั้นนั้นทำถูกด้วยนะแล้วก็ขยันทำเยอะด้วยนะถึงจะได้ดีให้เราให้ฟังนะไม่ต้องตกใจว่าโอ้ตายแล้วให้เรานั่งสมาธิทีละ5-6 ชั่วโมงอะไรเงี้ยบางที่เขานั่งกัน10 ชั่วโมงบางที่เขานั่งกันโต้รุ่งนะมีเคยอ่านประวัติครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านนั่งสมาธิแล้วท่านตั้งใจจะไม่ลุกขึ้นไปนั่งบนแคร่ไม้ไผ่ตอนนั่งลงไปนะไอ้แคร่มันก็ยุบลงไปนะพอนั่งนะมันกลับมาหนีบก้นท่านไว้อะหนีบเจ็บอยู่งั้นนะตั้งใจไม่ลุกขึ้นจนเช้านะต้องทนเจ็บอยู่งั้นนะไม่ถอยนะไม่หนีนะถ้าเป็นเราอุ๊ยไม่เอาย้ายที่ดีกว่านั่งตรงนี้ยุงชุมย้ายตรงนี้ดีกว่าอันนั้นเรียกภาวนาแบบหมาขี้เลื้อนหมาขี้เลื้อนเป็นไงอันนี้หลวงพ่อไม่ได้ว่าเองนะอยู่ในพระไตรปิฎกมีหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งมันวิ่งไปอยู่ตามกุฏิพระไปอยู่หลังนี้ไม่นานมันก็คันเกาแล้วก็คิดว่าอยู่ตรงนี้ไม่ดีวิ่งไปที่อื่นเดี๋ยวไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวก็คันไปเกาอีกก็หนีไปที่โน้นที่นี่นะคือหนีมาถึงกุฏิพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังคันแล้วก็วิ่งไปอีกเนี่ยกรรมฐานแบบหมาขี้เลื้อนใจไม่สู้คิดว่าปัญหาอยู่แต่ข้างนอกไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ใจของตัวเองงั้นเรารู้หลักของการภาวนาแล้วนะเราก็ต้องทำให้เด็ดเดี่ยวลงไปจะทำสมถะก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่มีความสุขอย่างต่อเนื่องแต่อย่าอยากให้สงบถ้าเราอยากถ้าเราโลภมันจะไม่สงบหรอกเพราะจิตไม่มีความสุขความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินี่พอจิตเราสุขจิตเราสงบดีแล้วอย่าติดอยู่แค่นั้นต้องพัฒนาตัวเองไปสู่ขั้นการเจริญปัญญาสงบเนี่ยมันได้กำลังจิตสงบจิตก็จะสว่างขึ้นมามีเรี่ยวมีแรงสดชื่นถ้าติดอยู่ตรงนี้ก็คือไปไหนไม่ได้เหมือนกันก็รอพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ใหม่ก็มาเรียนเอาใหม่นี่ถ้าเราจะเจริญปัญญาเราก็ยกระดับสมาธิจากสงบเนี่ยขึ้นมาเป็นความตั้งมั่นเช่นเราเคยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะจิตเราสงบสว่างลงไปเราไปอยู่กับแสงสว่างอยู่กับลมอะไรเงี้ยลมมันระงับนะกลายเป็นแสงอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่สมาธิถ้าเราจะเจริญปัญญาต่อเราต้องฝึกสมาธิชนิดตั้งมั่นก็ทำกรรมฐานเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ปรับมุมมองสมัยแทนที่จะมองไปที่อารมณ์กรรมฐานเช่นมองไปที่ลมหายใจมองไปที่แสงสว่างอะไรเปลี่ยนมาเป็นการรู้ทันจิตตัวเองแล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันกลับมาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทใหม่จิตไหลไปที่ลมหายใจจิตไหลไปที่แสงสว่างเรารู้ทันเนี่ยเอาจิตเป็นตัวพระเอกนะไม่ได้เอาอารมณ์เป็นตัวพระเอกถ้าเอาอารมณ์เป็นตัวพระเอกเราจะได้สมาธิชนิดสงบถ้าเอาจิตเป็นพระเอกนะเราจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นแล้วเราทำกรรมฐานแบบเดิมนั่นแหละที่เราเคยทำเราถนัดอันไหนเอาอันนั้นแหละแล้วก็เอาจิตเป็นพระเอกอย่างเราขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนนะขยับมือไปจิตหนีไปคิดเรารู้ทันจิตไหลไปอยู่ที่มือเรารู้ทันไปเพ่งมือรู้ทัน
เราเคยดูท้องพองท้องยุบนะด้วยจิตที่ตั้งมั่นไม่ไปจมไปแช่นะอย่างนี้เราก็จะเดินปัญญาต่อได้แต่ถ้าเราดูท้องพองดูท้องยุบนะท้องพองท้องยุบเป็นอารมณ์จิตจมลงไปที่ท้องได้แต่ความสงบแล้วถ้าขาดสติเนี่ยกลายเป็นมิจฉาสมาธิเลยถ้ามีสมาธิถ้ามีสติอยู่นะก็เป็นสมาธิชนิดสงบงั้นถ้าขาดสติเมื่อไหร่เป็นมิจฉาสมาธิทันทีนะงั้นสัมมาสมาธิเนี่ยจะต้องประกอบด้วยสัมมาสติเสมอนี่เราเคยดูท้องพองยุบนะจิตไหลไปนิ่งอยู่ที่ท้องไปเพ่งท้องแล้วก็ไม่ขาดสติเนี่ยได้สมาธิชนิดสงบมีแรงถ้าจะให้สมาธิชัดตั้งมั่นเกิดนะเราก็ดูท้องอย่างนี้แหละจิตไหลไปที่ท้องเรารู้ทันจิตหนีไปที่อื่นเรารู้ทันจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเราจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นสมาธิชนิดตั้งมั่นเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นเลยนะที่จะทำให้เราสามารถแยกธาตุแยกขันธ์ได้การแยกธาตุแยกขันธ์นั้นเป็นการเจริญปัญญาในขั้นพื้นฐานที่สุดถ้าแยกธาตุแยกขันธ์ไม่เป็นยังไม่ได้เจริญปัญญาเลยนะรู้ตัวไว้เลยแยกธาตุแยกขันธ์แยกยังไงก็ต้องแยกระหว่างจิตกับอารมณ์ให้ออกเราจะเห็นว่าธาตุขันธ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะเป็นของถูกรู้ถูกดูเป็นอารมณ์จิตเป็นคนรู้อารมณ์แยกจิตกับอารมณ์ออกจากกันได้นั่นแหละแล้วก็อารมณ์นั้นเป็นอารมณ์รูปธรรมนามธรรมงั้นมีหลักแค่นี้ไงนะแยกจิตออกมาเป็นคนดูนะจิตเป็นแค่คนดูไม่จมลงไปในอารมณ์ไม่หลงไปที่อื่นคือไม่เผลอไปแล้วก็ไม่เพ่งเอาไว้ในขณะเดียวกันตัวอารมณ์นั้นก็เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมเพราะเราจะเจริญวิปัสสนาวิปัสสนากรรมฐานใช้อารมณ์รูปนามนี่เราดูร่างกายดูเวทนาดูกุศลอกุศลที่เกิดในจิตดูวิญญาณคือจิตที่เกิดดับทางทวารทั้ง6อะไรเงี้ยเวลาดูกายเราเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าจิตเป็นคนดูเห็นว่าร่างกายกับจิตนะคนละอันกันตัวนี้เรียกแยกขันธ์ได้ละนะอย่างเรานั่งอยู่เนี้ยเราเห็นร่างกายมันนั่งจิตเป็นคนรู้ว่าร่างกายนั่งร่างกายกับจิตมันคนละอันกันอย่างนี้แยกขันธ์ได้แต่ถ้าเรานั่งอยู่หรือเราหายใจอยู่อย่างเงี้ยจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจหรือไปไหลลงไปเพ่งร่างกายทั้งตัวอันนี้เป็นสมาธิชนิดสงบเฉยๆแล้วถ้าขาดสติก็เป็นมิจฉาสมาธินี่ถ้าจิตมันเป็นคนดูขึ้นมาถ้ามันเห็นร่างกายหายใจเป็นของถูกรู้ถูกดูเห็นร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนเป็นของถูกรู้ถูกดูเห็นร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งเป็นของถูกรู้ถูกดูเห็นร่างกายเป็นแค่วัตถุธาตุเห็นเป็นธาตุกรรมฐานจิตเป็นคนรู้คนดูนะถ้าอย่างเนี้ยจิตมันเดินปัญญาได้ตรงนี้ยังไม่ขึ้นวิปัสสนานะแต่มันเริ่มแยกขันธ์ออกมาแล้วกายกับจิตนี่คนละอันกันนะเวทนากับจิตก็คนละอันสังขารปรุงดีปรุงชั่วกับจิตก็คนละอันกันวิญญาณที่เกิดดับทางทวารทั้ง6ก็เป็นของถูกรู้จิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแต่เวลาวิญญาณทางตาเกิดจิตผู้รู้จะดับนะเพราะว่าจิตวิญญาณกับจิตนั้นมันตัวเดียวกันนั่นแหละมันมีได้ทีละดวงเดียวงั้นเวลาจิตที่ไปรู้เกิดขึ้นจิตผู้รู้จะดับแล้วเกิดจิตระลึกรู้นะรู้ทันว่าเมื่อกี้จิตหลงไปรู้จิตที่หลงไปรู้ก็จะดับจิตผู้รู้ก็จะเกิดนะจิตมันจะเกิดดับทีละดวงทีละดวงสลับกันไปเพียงแต่มีตัวผู้รู้ขึ้นมาขัดจังหวะนะแทรกเข้ามาจิตไปดูตรงนี้ไม่มีผู้รู้เกิดจิตผู้รู้ว่าจิตไปดูจิตไปฟังตรงที่จิตไปฟังเนี่ยไม่มีผู้รู้นะมีแต่ผู้ไปฟังเสร็จแล้วพอสติเกิดจิตที่ไปฟังดับ
จิตรู้ก็เกิดเนี่ยสลับกันอย่างนี้จิตเกิดดับทีละดวงพระพุทธเจ้าสอนว่าจิตนั้นเกิดดับรวดเร็วดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนจิตไม่ได้มีทีละ2 ดวงนะงั้นถ้าจิตเกิดที่ตาจิตก็ไม่เกิดที่ใจจิตผู้รู้เป็นจิตที่เกิดที่ใจจิตที่เกิดที่ใจมีหลายชนิดนะจิตเกิดที่ตามีชนิดเดียวคือจิตดูจิตเกิดที่หูมีชนิดเดียวคือจิตฟังจิตเกิดที่จมูกก็มีชนิดเดียวคือจิตที่ดมกลิ่นเกิดที่ลิ้นก็มีอันเดียวจิตที่ลิ้มรสจิตที่เกิดที่ใจเนี่ยมีหลากหลายเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้เป็นกุศลชั้นเลิศเลยคือเป็นจิตผู้รู้ก็ได้จิตที่เป็นผู้รู้เนี่ยเป็นตำราเขาเรียกมหากุศลจิตญาณสัมปยุตประกอบด้วยปัญญาอาสังขาริกังไม่จงใจให้เกิดถ้าจงใจให้เกิดน้อมให้เกิดยังไม่มีคุณภาพพอเนี่ยในตำรามก็มีนะพวกเนี้ยเพียงแต่ว่าคนเรียนตำรามันไม่เคยภาวนาเนี่ยมันมองไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนี่ถ้าเราเคยฝึกมีจิตผู้รู้เราจะสังเกตลักษณะของมันจิตดวงนี้เป็นมหากุศลนะมีความเบามีความนุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวไม่ขี้เกียจขี้คลานซื่อตรงในการรู้อารมณ์คือรู้แล้วไม่เข้าไปแทรกแซงเนี่ยลักษณะของจิตที่เป็นกุศลไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ยอันนี้กุศลแค่นี้ยังไม่พอนะต้องเกิดอัตโนมัติด้วยเนี่ยถ้าเราจงใจจะมีผู้รู้นะดังนั้นผู้รู้คุณภาพต่ำนะจิตผู้รู้ที่ดีนะไม่จงใจให้เกิดมันเกิดขึ้นเองมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเรามีสติรู้ทันจิตผู้หลงจิตหลงไปดูเรารู้จิตหลงไปฟังเรารู้จิตหลงไปคิดเรารู้จิตผู้รู้มันก็เกิดเกิดทีละดวงนะพอมีจิตผู้หลงจิตผู้รู้ก็ไม่มีพอมีจิตผู้รู้จิตผู้หลงมันก็ไม่มีง่ายๆแค่นี้แหละง่ายๆแต่มันละเอียดมันก็ดูยากนิดหนึ่งแรกๆก็นานๆเห็นทีหนึ่งนะภาวนาชำนิชำนาญก็เห็นได้ถี่ยิบขึ้นมาค่อยๆฝึกไปไม่เหลือวิสัยที่มนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราจะทำได้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเป็นธรรมะที่พอดีที่มนุษย์จะทำได้อย่างพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมในวดาวดึงนะไปแสดงโปรดพุทธมารดาท่านไม่ได้แสดงเทศอย่างที่เราเทศกันอยู่ทุกวันนี้หรอกท่านแสดงธรรมะในขั้นปรมัตถธรรมจริงๆไม่มีเรื่องของคนสัตว์เราเขาอะไรนี่ไม่มีแต่เรื่องสภาวะธรรมล้วนๆเลยดังนั้นพวกเทพเขาเรียนกันได้ของเราต้องมีแถมเติมนิทานชาดกบ้างเติมตัวอย่างบ้างอะไรเงี้ยไม่งั้นไม่รู้เรื่องนี่เราค่อยๆหัดดูไปนะพอจิตเราตั้งมั่นขึ้นมาจิตไหลไปเรารู้ปุ๊บจิตตั้งมั่นขึ้นมาเองหรือจิตมันโกรธขึ้นมาเรารู้ปุ๊บจิตโกรธดับจิตรู้ที่ตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นเองเวลามันมีความสุขเรารู้ปุ๊บเราจะเห็นความสุขถูกรู้จิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วจิตผู้รู้มันก็เกิดแล้วนี่พอมีจิตผู้รู้แล้วเห็นอารมณ์มีจิตคู่กับอารมณ์เมื่อไรมีจิตเมื่อนั้นต้องมีอารมณ์เมื่อไรมีอารมณ์เมื่อนั้นต้องมีจิตนะกระทั่งตอนบรรลุมรรคผลนะมีนิพพานเป็นอารมณ์เพราะงั้นก็ต้องมีจิตที่บรรลุมรรคผลเรียกว่ามรรคจิตผลจิตไอ้ประเภทดับวูบหมดความรู้สึกแล้วบรรลุมรรคผลนั้นไม่ใช่อ่ะของเก๊นั่นปลมลูกฟักนะแยกให้ออกงั้นมีจิตก็มีอารมณ์เป็นของคู่กันแต่อารมณ์ที่จะใช้เจริญวิปัสสนานั้นเป็นอารมณ์รูปธรรมนามธรรมนี่เรามีอารมณ์รูปธรรมนามธรรมนะมีจิตตั้งมั่นเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูแล้วต่อไปมันจะเห็นไตรลักษณ์ตรงที่มันเห็นรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งตัวจิตผู้รู้แสดงไตรลักษณ์ตรงนั้นแหละเราก้าวเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานแล้วอย่างเรานั่งดูเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าจิตเป็นคนดูเนี่ยอันนี้ยังเป็นการมีปัญญาขั้นต้นๆนะแต่ยังอยู่ในโซนคาบเกี่ยวระหว่างจิตที่สงบกับจิตที่เดินปัญญาขั้นต้น
นี่พอเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออกแล้วมันเกิดปัญญาขึ้นมามันเห็นว่าร่างกายที่หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงร่างกายที่หายใจเข้าก็ถูกบีบคั้นร่างกายที่หายใจออกก็ถูกบีบคั้นนี่เรียกว่ามันเป็นทุกข์แล้วก็มันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเราเป็นแค่วัตถุธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกให้หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยร่างกายนี้เป็นแค่วัตถุธาตุไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาอันนี้เรียกเห็นอนัตตาถ้าเราสามารถเห็นร่างกายเนี่ยนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะเห็นไตรลักษณ์อันนั้นเราขึ้นวิปัสสนาที่แท้จริงแล้วหรือเราเห็นความสุขความทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้เราขึ้นวิปัสสนาแล้วถ้าจิตเรานั่งสมาธิมีความสุขแล้วเราก็จมอยู่ในความสุขนะอันนั้นเป็นสมถะยังไม่ขึ้นวิปัสสนาถ้าเห็นว่าความสุขกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันอันนี้เดินปัญญาขั้นต้นยังไม่ถึงวิปัสสนาแต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นให้ความสุขเนี่ยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตที่ไปรู้ความสุขก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นข้างไหนก่อนก็ได้ตัวนั้นเราขึ้นวิปัสสนาแล้วหรือเราเห็นโลภโกรธหลงเกิดเนี่ยบางคนบอกว่าความโกรธเกิดแล้วเราก็รู้ความโกรธเกิดเรารู้ก็เป็นการแยกขันธ์นะแยกสังขารขันธ์กับจิตแยกออกจากกันยังไม่ขึ้นวิปัสสนาเป็นปัญญาขั้นต้นแต่ถ้าเราเห็นว่าความโกรธมันเกิดขึ้นเองแล้วมันก็ดับไปเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่คิดนะแต่เห็นเอาเห็นไตรลักษณ์ไม่ใช่คิดไตรลักษณ์นะคิดไตรลักษณ์ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาแต่เบื้องต้นบางคนก็ต้องคิดนำไปก่อนแล้วต่อไปจิตมันเห็นตรงที่จิตมันเห็นเองแล้วมันขึ้นวิปัสสนาแล้วถ้าเราเดินวิปัสสนานะแรกๆสมาธิเรายังไม่พอสมาธิตกในขณะที่เดินวิปัสสนามันจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสขึ้นมาเช่นเกิดโอภาสสว่างว่างไปหมดเลยนะทั้งจักรวาลเนี้ยที่หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อต้องไปหาอาจารย์มหาบัวให้ท่านแก้ให้แต่นั้นเป็นโอภาสเป็นวิปัสสนูเพราะสมาธิไม่พองั้นท่านให้ทำสมาธิหลวงพ่อทำสมาธิพอจิตตั้งมั่นถึงฐานปุ๊บนะวิปัสสนูดับทันทีเพราะงั้นถึงเราจะเจริญวิปัสสนาแล้วเราก็ทิ้งสมาธิไม่ได้นะถ้าเราทิ้งสมาธิไปแล้วสมาธิไม่พอเมื่อไหร่วิปัสสนูปกิเลสจะเข้ามาทันทีเลยแล้วเรามีเวลาเราก็ทำสมาธิสลับไปเรื่อยๆเจริญสติไปเจริญปัญญาไปถึงเวลาสมควรก็พักผ่อนหายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ทำไปเถอะทำให้จิตมันสงบสว่างสบายมีเรี่ยวมีแรงให้มันเข้าฐานเสร็จแล้วมันถึงจะเดินปัญญาต่อนี่พอทีแรกเราเห็นสภาวะทั้งหลายมันเกิดดับนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรนะแต่สมาธิไม่พอเนี่ยวิปัสสนูจะแทรกแล้วตรงที่เรารู้ว่าตรงนี้เป็นวิปัสสนูแล้วเนี่ยเราก็กลับมารู้รูปนามมันเกิดดับต่อไปด้วยจิตที่มีกำลังมากพอจิตมันจะพัฒนาต่อไปนะเป็นลำดับจนสุดท้ายเนี่ยมันจะเข้าถึงความเป็นกลางต่อรูปธรรมนามธรรมทั้งปวงต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่วเสมอกันหมดจะเห็นว่าธรรมะทั้งหลายนั้นเสมอภาคกันหมดด้วยความเป็นไตรลักษณ์นั่นแหละเป็นผลจากการที่เราเจริญวิปัสสนามาอย่างแก่กล้าจิตจะสักว่ารู้ว่าเห็นสุดท้ายจิตก็บรรลุมรรคผลนิพพานไปเพราะฉะนั้นพวกเราต้องพยายามฝึกนะสมาธิก็ทิ้งไม่ได้ฝึกไว้สังเกตตัวเองทำสมาธิแบบไหนถึงจะเหมาะอยู่กับอารมณ์ชนิดไหนนะแล้วก็ไม่ลืมเนื้อลืมตัวไม่ขาดสติแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำไประหว่างทำถ้ามันเครียดขึ้นมาเนี่ยสังเกตดูผิดแล้วถ้าเครียดเนี่ยจิตไม่สงบหรอกมันเครียดเพราะมันโลภมันอยากจะดีนี่นะอยากสงบรู้ทันเข้าไปนะใจมันไม่โลภแล้วใจก็สบายรู้อารมณ์ไปปุ๊บเดียวก็สงบแล้วพอสงบ
มีเรี่ยวมีแรงแล้วนะก็สังเกตไปอารมณ์กรรมฐานมันถูกรู้เช่นร่างกายที่หายใจออกหายใจเข้าเนี่ยแทนที่จะเอาลมหายใจเป็นพระเอกเอาแสงสว่างเป็นพระเอกก็มาเอาจิตเป็นพระเอกเห็นร่างกายมันหายใจจิตเป็นคนดูนะเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนดูเห็นร่างกายเหยียดร่างกายคู้จิตเป็นคนดูแล้วต่อไปก็เห็นนะร่างกายจะอยู่แบบไหนมันก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งสิ้นความสุขความทุกข์ในกายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยทางใจก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์กุศลอกุศลทางใจไม่มีทางกายมีแต่ทางใจก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์โลภโกรธหลงอะไรเงี้ยเกิดดับเป็นไตรลักษณ์จิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เดี๋ยวก็เป็นจิตรู้เดี๋ยวก็เป็นจิตคิดเดี๋ยวก็เป็นจิตรู้เดี๋ยวก็เป็นจิตที่ไปดูรูปเดี๋ยวเป็นจิตรู้เดี๋ยวเป็นจิตไปฟังเสียงเนี่ยเราเห็นไตรลักษณ์อย่างนี้เรียกว่าเราเดินวิปัสสนาทำวิปัสสนาพอสมควรพอจิตเริ่มเหนื่อยก็หยุดอย่าตะบี้ตะบันทำวิปัสสนานะไม่ต้องหยุดทำสมถะขึ้นมาทำสมาธิให้จิตมีกำลังขึ้นมาแล้วไปเดินปัญญาต่อถ้าเดินอย่างนี้นะทำให้มากเจริญให้มากไม่ขี้เกียจไม่ใช่นานๆทำทีทำให้ได้ทุกวันทุกวันทำให้ได้มากที่สุดที่จะทำได้เราก็อาจจะได้มรรคได้ผลในชีวิตนี้ไม่ต้องรอชาติไหนหรอกถ้าเราทำไม่ถูกทำไม่ถูกแล้วทำถูกแล้วขี้เกียจเนี่ยยังไม่ได้หรอกอีกนานยุติธรรมนะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอวันนี้เท่านี้พอสมควรแล้วเบอร์ 1หลวงพ่อให้ดูจิตไม่ตั้งมั่นกับทิฏฐิมานะแรงเห็นตัวยึดตัวเถียงมากแรกก็งงกิเลสแรงการภาวนาในรูปแบบใช้การเดินจงกรมและสวดมนต์เห็นจิตมีหลายช่องภาวนาเดี๋ยวง่ายเดี๋ยวยากถ้ามีกำลังจะตั้งมั่นเคยแยกขันธ์เองได้อัตโนมัติและเห็นจิตถอนตัวแต่ก็ค่อยๆเสื่อมไปศรัทธามากขึ้นทำผิดตรงไหนหรือขาดอะไรไหมครับสังเกตไหมว่าเรายังบังคับจิตอยู่เรายังประคองบังคับมันอยู่นะเลิกซะตราบใดที่ยังบังคับอยู่เนี่ยสมาธิที่แท้จริงไม่เกิดหรอกเพราะใจมันอึดอัดใจไม่มีความสุขความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิเพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาแล้วเราไม่มีความสุขเนี่ยแสดงว่าเราโลภมากไปเราอยากมากไปอยากดีอยากสุขอยากสงบอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อะไรขึ้นมาให้เรารู้ทันใจที่อยากนะพอความอยากมันดับเราก็ภาวนาของเราไปทำกรรมฐานของเราไปใจมันจะโปร่งโล่งเบาไอ้ตัวผู้รู้มันก็มีขึ้นมาไม่งั้นไม่ก็กลายเป็นตัวผู้เพ่งตลอดแล้วปรับจิตตัวนี้ให้ถูกก่อนนะเราจะได้ก้าวหน้าไปอีกที่ฝึกอยู่ที่ผ่านมานั้นดีขึ้นแล้วนะแต่ก่อนนี้เซลล์จัดมากเลยดูตัวเองออกไหมนั่นแหละคนเซลล์จัดนั้นไม่มีใครรักหรอกนะคนเขาไม่ชอบหรอกอึดอัดเข้าใกล้เขาอึดอัดแล้วเนี่ยถ้าเราภาวนาเราลดละความยึดถือในความคิดความเห็นลดเซลล์ของเราลงอะไรเงี้ยเราก็จะน่ารักขึ้นนะก็มีเพื่อนมีอะไรดีขึ้นอยู่ที่ไหนก็เริ่มมีความสุขขึ้นงั้นเราค่อยๆรู้เท่าทันใจเรานะภาวนาทุกวันทุกวันแต่ไม่โลภในสุดจิตมันก็จะมีกำลังขึ้นมาพอมีกำลังแล้วก็ทำอย่างที่หลวงพ่อสอนตะเกียก็แยกขันธ์มันไปเห็นร่างกายกับจิตโคละอันนะแล้วต่อไปก็เห็นไตรลักษณ์เอาเบอร์ 2ฝึกตามดูจิตที่หลงคิดยังมีอาการจิตเพ่งบางครั้งเหมือนจิตผู้รู้ตั้งมั่นขึ้นมาแยกกับความคิดแต่โดยมากยังมีติดเพ่งอยู่
รู้สึกแน่นบริเวณหัวและใบหน้าโดยเฉพาะตอนเริ่มปฏิบัติในชีวิตประจำวันจะตามดูความคิดดูการเคลื่อนไหวร่างกายและยังมีอาการเพ่งเกิดขึ้นที่ทำนี้ยังอยู่ในทางไหมครับอยู่นะดีที่รู้ทันว่าเราเพ่งอยู่รู้จักตัวเองดีละมันเพ่งเพราะอะไรเพราะมันอยากดีอยากปฏิบัติเนี่ยรู้ทันเข้าไปความอยากดับมันก็เลิกเพ่งไปเองแหละคลายจิตออกเสียอย่าจงใจแรงก็เพ่งไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวติดเรากระดุกกระดิกซิหันซ้ายหันขวาเบอร์สองเบอร์สองได้ยินที่หลวงพ่อบอกไหมหรือรูปมันค้างไปแล้วครับนะมีหน้าล่ะคนอะไรวะนิ่งได้ตลอดไม่กระดุกกระดิกเลย เอาเบอร์สามก่อนนะเบอร์สองรูปมันนิ่งอย่างนี้นะทำไมมันนิ่งนักวะ ส่งกันบ้านหลวงพ่อปีที่แล้วตอนนั้นจิตล้มหาหลักไม่เจอหลวงพ่อแนะนำให้ไปเพิ่มสมาธิแล้วจะค้นพบตนเองกลับมาทำในรูปแบบประมาณ6 เดือนหลังจากนั้นเริ่มเห็นว่ากายและจิตแยกออกจากกันปัจจุบันพบว่าจิตจมอยู่กับสัญญาในอดีตมีแต่ทุกขเวทนากับสัญญาที่เกิดขึ้นเห็นแต่ความทุกข์และดึงจิตให้หลุดออกมาจากภพนี้ไม่ได้ขอคำแนะนำด้วยค่ะไม่ต้องดึงหรอกนะถ้ารู้ว่าจิตมันติดอะไรก็แค่รู้แล้วเราเป็นกลางไม่มีสภาวะอะไรเที่ยงหรอกกระทั่งสภาวะที่เราเพ่งอยู่นะถ้าเราไม่จงใจไปเพ่งต่อเดี๋ยวมันก็ดับเหมือนกันไม่มีสภาวะอะไรคงที่สักอย่างเดียวค่อยๆดูไปที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะจิตดีขึ้นเยอะแล้วรู้สึกไหมมันเหมือนเราตื่นได้มากขึ้นนะดีค่อยๆฝึกไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกตรงนี้จิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดจิตเป็นไงรู้ว่าเป็นงั้นเริ่มเพ่งแล้วนะอย่าไปเพ่งให้จิตนิ่งๆเพ่งเหนื่อยเปล่าๆเสียเวลาไม่เกิดประโยชน์อะไรทำตัวเองลำบากสมาธิดีๆก็ไม่เกิดด้วยสินั่งเพ่งอย่างเงี้ยเครียดทำให้สบายๆสม่ำเสมอทำไปเรื่อยๆที่ฝึกอยู่ดีนะไปทำอีกเบอร์สี่อยู่อเมริกาวันนี้เบอร์สี่ทำรูปแบบด้วยการสวดมนต์ตั้งเจตนารักษาศีลเดินจงกรมและฟังธรรมนั่งสมาธิไม่ได้จะเพ่งตาจะปิดและตัวจะเอ็นไปเอ็นมาไม่รู้ตัวเหมือนทิ้งกายมีรู้สึกตัวได้บ้างกายใจแยกบ้างหัดหมายรู้ไตรลักษณ์ของร่างกายถนัดมุมทุกขตาจิตจะสงบสลดลงอยากทราบว่าที่ทำอยู่ถูกไหมคะถูกทำอีกนะทำถูกแล้วก็ทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอถึงคราวพักก็ควรจะพักก็พักซะถึงคราวเจริญปัญญาเราก็ดูไตรลักษณ์ไปกำลังของจิตยังไม่พอทำไปให้สม่ำเสมอมันจะสะสมกำลังเข้มแข็งขึ้นมาตอนนี้กำลังมันยังไม่พอทำอีกทำไปเรื่อยๆไม่บีบไม่เค้นตัวเองนะกำลังมันสะสมขึ้นเองแล้วเบอร์สองเราชอบเพ่งเราก็รู้เอานะขยับไว้เคลื่อนไหวไว้อย่านั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆแล้วติดเพ่งไปกวาดบ้านไปถูบ้านไปหางานทำเคลื่อนไหวไว้เห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเรารู้สึกไปเรื่อยๆรู้สึกสบายๆนะจะได้แก้ให้ตัวนี้ติดเพ่งอยู่แล้วใช้วิธีเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วจะหายเบอร์ห้า
ปีที่แล้วหลวงพ่อให้ไปดูร่างกายสมาธิยังไม่พอยังรู้ออกไปกว้างๆในระหว่างวันนั่งสมาธิเพชรประมาณ1 ชั่วโมงช่วงเย็นสวดมนต์และนั่งสมาธิรวมอีก1 ชั่วโมงช่วงแรกเห็นร่างกายหายใจเห็นลมหายใจเข้าสั้นกว่าลมหายใจออกต่อมาลมหายใจละเอียดขึ้นเริ่มเห็นความเจ็บแทรกขึ้นมานั่งต่อไปความเจ็บมากขึ้นเห็นความบีบคั้นความไม่ชอบใจเกิดขึ้นเห็นใจไหวๆและดิ้นอยู่ข้างในรู้สึกว่าหนีความทุกข์ไม่พ้นขอคำแนะนำว่าควรทำอย่างไรต่อไปคะทำอีกที่พูดมาทำถูกแล้วนะทำไปเรื่อยๆแต่อย่าให้จิตไปติดนิ่งติดเฉยติดเคลิ้มนะยังเคยชินที่จะน้อมจิตให้เคลิ้มอยู่รู้สึกไว้ปลุกตัวเองให้ตื่นไม่ไปนั่งสมาธิให้จิตมันเคลิ้มเสียเวลาลองลืมตาซิสังเกตไหมเมื่อกี้จิตมันติดโมหะมันติดความซึมนะถ้านั่งสมาธิแล้วติดโมหะอย่าไปนั่งเลยกระตุกกระดิกไว้หรือนั่งก็ได้ติดโมหะก็ได้รู้ว่าตอนนี้โมหะแทรกแล้วจิตเริ่มเสื่องซึมแล้วโมหะมันก็ดีดหลุดออกไปจิตที่ดีคือจิตอย่างตรงนี้นะจิตอย่างขนาดนี้แหละคือจิตที่ดีส่วนจิตอย่างเงี้ยไม่ดีนะมันเข้าลึกไปแล้วก็ไปติดนิ่งๆว่างๆอยู่ข้างในปลุกตัวเองให้ตื่นปลุกตัวเองให้มันตื่นขึ้นมาเนี่ยจิตอย่างนี้รู้สึกไหมมันเบิกบานรู้สึกไหมมันสว่างมันเบิกบานมันสงบแล้วมันขยันขันแข็งมีเรี่ยวมีแรงจิตอย่างนี้ซื่อบื้อไม่เอาอันนั้นเป็นมิจฉาสมาธิถ้าเรานั่งสมาธิแล้วโมหะแทรกรู้เลยนะเนี่ยมีเครื่องหมายบวกโมหะแทรกก็เป็นมิจฉาสมาธิแล้วสมาธิจิตต้องเป็นกุศลจริงๆจิตรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมารู้สึกไหมตรงเนี้ยมันสบายมันเบามันนุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวไหมไม่เฉื่อยไม่เสื่องซึมนี่จิตที่เป็นกุศลมันเป็นอย่างนี้งั้นเราอย่าไปนั่งจนกระทั่งจิตเป็นอกุศลเรื่อยๆไปนะเสียเวลาเนี่ยเริ่มเคยชินแล้วเริ่มจะกลับเข้าไปตรงอกุศลแล้วตรงนี้รู้สึกไหมเบิกบานเนี่ยพอจิตเราเป็นอย่างนี้นะเราฝึกไปมันมีกำลังแล้วเนี่ยเราก็ดูธาตุดูขันธ์ทั้งหลายเลยเราจะเห็นว่าไม่มีตัวเราเลยตรงไหนดูลงไปที่ไหนตรงนั้นไม่มีเราหรอกเนี่ยจิตไหลไปแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นฝึกจิตให้ทรงตัวชำนิชำนาญนะสมาธิเราดีแล้วเนี่ยไม่หลงไปในโลกของความคิดความฝันรู้ตื่นเบิกบานแล้วมาดูธาตุดูขันธ์ดูกายดูใจมันทำงานไปจะเห็นว่าไม่มีเราตรงไหนเลยค่อยๆฝึก อย่างนี้ใช้ได้เบอร์ 6 เคยส่งกันบ้านที่วัดบูรพารามหลวงพ่อบอกที่ทำอยู่มันช้าเพิ่งเข้าใจและนำมาปฏิบัติได้3 ปีทุกวันทำในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิ 1-2 ชั่วโมงเห็นจิตไหลไปคิดได้เองเห็นกายเหมือนถ้ำมีจิตอยู่ข้างในระหว่างวันจะฟังหลวงพ่อฝึกรู้สึกตัวนานๆจะเห็นสติเกิดได้เองตอนหลับเห็นจิตตื่นขึ้นมาเห็นร่างกายนอนกรนรู้สึกกายเป็นของนอกๆเห็นจิตบังคับไม่ได้หนีไปคิดได้เองที่ผมปฏิบัติมาถูกต้องไหมและขอกรรมฐานที่เหมาะด้วยครับถูกนะแล้วก็เหมาะแล้วด้วยเราภาวนาแล้วเราเจริญขึ้นมันก็ใช้ได้แหละแต่ตรงนี้จิตยังติดอะไรบางอย่างอยู่รู้สึกไหมมันมีตัวหนึ่งที่นิ่งๆแอบอยู่อะฆ่ามันให้ตายเลยตัวเนี้ยอย่าไปรักษามันไว้ให้มันแสดงใจรักเหมือนตัวอื่นนั่นแหละถ้าเราจงใจแอบแฝงให้ตัวนิ่งๆไว้แฝงเสียเวลาของอื่นเป็นไตรลักษณ์หมดเลยไอ้นี่เป็นอัปปลักษณ์นะมันทรงตัวอยู่อย่างเงี้ยปล่อยให้มันเคลื่อนได้เรามีสติระลึกรู้ไป
ถึงเวลาก็มาทำความสงบสลับไปเป็นระยะทิ้งสมาธิทิ้งความสงบเลยไม่ได้นะการปฏิบัติเดี๋ยววิปัสสนูมันหลอกเราดีตอนที่ไหว้หลวงพ่อตอนที่ก้มลงไปนั้นจิตถูกเป๊ะเลยจิตมารู้ตื่นเบิกบานโดยไม่ได้จงใจที่จะทำตัวนี้จงใจแล้วเนี่ยให้รู้ทันตัวนี้นะตรงที่จงใจนั่นแหละเสียเวลาเบอร์ 7 2 ปีก่อนหลวงพ่อบอกว่าจิตออกนอกฐานให้รู้ทันพื้นฐานเป็นคนฟุ้งซ่านราคะโทสะแรงเครียดง่ายใช้กรรมฐานรู้สึกร่างกายหายใจและเคลื่อนไหวคอยเห็นจิตหนีไปคิดและรู้ทันเบื้องหลังมีฉันทะที่จะอยู่กับกรรมฐานมากขึ้นช่วงอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์จิตตั้งมั่นได้ง่ายพออยู่ห่างแล้วกำลังตกไหลตามกิเลสจิตยังดิ้นรนไม่เป็นกลางอยากได้สภาวะที่ดียังต้องอาศัยคิดนำว่าจิตไม่ใช่เราบังคับไม่ได้ขอหลวงพ่อโปรดเมตตาครับที่ทำอยู่ก็ใช้ได้นะตรงที่เห็นคิดเอาว่าจิตไม่ใช่เราคิดนำอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดสมาธิขึ้นการคิดพิจารณานะจะได้สมถะได้สมาธิใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะดีรู้ตัวไหมว่าดีขึ้นนะทำถูกแล้วล่ะทำได้ดีใช่แล้วนั้นทำให้สม่ำเสมอนะเป็นประเภทที่4นะทำถูกด้วยขยันด้วยประเภทที่3ทำถูกหรือขี้เกียจไม่ได้เรื่องเบอร์ 6ยังติดอยู่นะไม่เคยชินที่จะติดเบอร์ 5สังเกตไหมอย่างเรานั่งอย่างนี้นะเราเห็นจิตมันทำงานอยู่ข้างในได้ถ้าจิตทรงสมาธิระดับนี้อยู่เนี่ยเราเดินปัญญาข้างในนี้ได้เลยเราเห็นจิตนั้นเปลี่ยนแปลงมันทำงานของมันได้เองเจริญปัญญาตรงนี้ได้เลยนะออกมาเราก็เจริญปัญญาดูกายดูอะไรไปเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยถ้าจิตเรามีแรงพอเราก็เห็นอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมว่ามันทำงานได้เองตัวที่ทำงานได้เองนี่คือเห็นอนัตตาแต่เจริญตรงนี้ตลอดไม่ได้นะต้องกลับมาให้สงบบ้างถ้าทำแบบนี้ตลอดแล้วก็จะกลายเป็นฟุ้งซ่านเวลาเราเดินปัญญานั้นถ้าสมาธิไม่พอเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นฟุ้งซ่านทันทีเลยเบอร์ 7ลงไปแล้วเบอร์ 8เรียนกับหลวงพ่อมา12 ปีเดินจงกรมวันละ1 ชั่วโมงนั่งสมาธิสวดมนต์บ้างระหว่างวันจะท่องพุทธเมตตังจิตตังมะ3 ปีก่อนหลวงพ่อบอกว่าจิตยังไม่เป็นกลางปัจจุบันคิดว่าโทสะลดลงเห็นว่าที่ผ่านมาตัวเองมีอัตตาเยอะมากระหว่างเดินจงกรมจะหลงคิดแล้วรู้บ้างต่อเมื่อคิดไปได้หน่อยนึงเห็นกายเดินจิตเป็นคนดูส่วนใหญ่ระหว่างวันจิตจะเฉยๆคิดว่าติดนิ่งไม่ทราบว่าที่เห็นอยู่ถูกต้องหรือเปล่าครับถูกแล้วละนะไปทำต่อนะที่ฝึกอยู่ใช้ได้เรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆทำถูกเราก็ต้องทำเยอะๆขยันภาวนาทุกวันนะดีหมดละ8 คนเบอร์ 2ไปทำงานบ้านนะนั่งสมาธิเฉยๆไปไม่ไหว